รถรุ่นบุกเบิกคลาส PPV อย่าง Toyota Fortuner จะยังเหมาะสมกับตำแหน่งยอดขายอันดับหนึ่งอยู่หรือไม่ เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันครับ เริ่มรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยผมมองว่าดูดีมีระดับตามสมัยนิยม บอกได้เลยว่าเอาไปอวดได้ไม่อายใครเกียร์ธรรมดาจะมาในรุ่น 2.4 ดีเซลเท่านั้นส่วนเกียร์ออโต้จะมีทั้งหมด3เครื่องยนต์คือ 2.4 และ 2.8 ดีเซลกับเครื่อง 2.7 เบนซินทั้งนี้ระบบขับเคลื่อน4ล้อจะมาเป็นออปชั่นกับเครื่องดีเซลทั้ง2รุ่นอีกด้วยไฟหน้ายกเว้นตัวเกียร์แมนนวลแล้วเราจะได้เป็นไฟ LED ทั้งหมดแต่ว่าถ้าคุณอัพเป็นตัว TRD จะได้ชุดแต่ง TRD รอบคันเพิ่มพร้อมอัพจากขอบ 18 เป็นขอบ 20 ซึ่งผมมองว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเข้ามาที่ภายในนะครับข้างในเนี่ยดูดีมีมาตรฐานกว่าที่คิดบางส่วนยังเป็นพลาสติกลายหนังอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรหนังหุ้มมางานปราณีตดีครับผมแล้วก็เริ่มกันที่ช่องวางของด้านหน้ามีช่องวางแก้ว4ช่อง1 2 3 4นั่งกัน2คนทำไมมี4ช่องช่องเก็บของตรงกลางขนาดไม่ใหญ่มากแต่ก็ยังเก็บมือถือเก็บกระเป๋าตังค์ได้ไม่มีปัญหาครับผมและนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากเลย Cooling Box ซึ่งระบบการทำงานของมันเนี่ยก็คือการแบ่งลมแอร์เข้ามาอยู่ในช่องเก็บของด้านหน้าคนนั่งซึ่งจะมีหลักการแบบนี้ครับผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติเราเอาน้ำเนี่ยวางไว้ในช่องถ้าเราอยากกินน้ำเย็นเราก็เปิดแอร์เย็นๆลมเย็นก็เข้าไปถ้าอยากกินน้ำอุ่นก็เปิดแอร์อุ่นๆแล้วก็จะได้กินน้ำอุ่นผมว่ามันมีประโยชน์แต่ว่าถ้าไม่ชอบเปิดปิดได้ครับผมช่องเก็บของด้านหน้าเป็นระบบแดมป์นะครับไม่ตกลงมาเลยโอเคครับผมตรงกลางคอนโซลมีไฟ12โวลต์มีช่องเสียบ USB มี AUX มีระบบช่วยลงเนินระบบเปลี่ยนการขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อ4ล้อเต็มนะครับแอร์ปรับแยกหน้าหลังไม่ใช่ซ้ายขวาแต่ว่าตรงนี้น่าติมากครับผมจอทัชสกรีนที่ให้มากับ Toyota Fortuner คันนี้มันช้ามากช้าระดับถ้านึกเป็นภาพนี้ก็สมาร์ทโฟนเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเป็นแบบ iPhone รุ่นแรกครับที่เลื่อนไปแล้วยังไม่เลื่อนตามนิ้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันน่าหงุดหงิดเวลาการใช้งานจริงๆถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้เนี่ยคุณจะได้ระบบกล้องมองหลังแต่ว่าถ้าเป็นตัวเกียร์แมนนวลคุณจะได้ระบบเซ็นเซอร์รอบคันแยกกันมาซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่จับมารวมกันเลยแต่ไม่เป็นไรครับถ้าคุณซื้อเกียร์ออโต้ผมแนะนำให้ติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคันสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เลยครับสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทหน้าปัดดูสวยงามเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากอะไรพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายโทรออกได้นะครับเปลี่ยนโหมดได้ด้านขวาด้านล่างจะมีระบบ Cruise Control ซึ่งยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control ที่บางแบรนด์เนี่ยเขามีแล้วอย่างเช่นตัว Pajero นะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศลงขึ้นออกเข้านะครับผมเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศลำโพงถ้าเป็นตัวทั่วไปจะได้6ดอกแต่ว่าถ้าจะเป็นตัว TRD เนี่ยจะได้11ดอกดังกระหึ่มแน่นอนกระจกมองหลังเนี่ยเป็นกระจกแบบธรรมดาไม่มีระบบตัดแสงอย่างบางแบรนด์เช่น Nissan Terra เนี่ยมีระบบตัดแสงเข้ามาแล้วพร้อมด้วยระบบกล้องมองหลังที่ฝังอยู่ในกระจกเลยซึ่งในบางกรณีอย่างที่เราขนของเต็มข้างหลังเนี่ยครับผมถ้าเรามองไม่เห็นข้างหลังเลยเนี่ยเรายังสามารถมองผ่านกล้องได้ซึ่งผมคิดว่ามันอำนวยความสะดวกให้เราได้อีกเยอะเลยซึ่ง Toyota ควรจะหาโซลูชันในการกำจัดจุดอ่อนตรงนี้ไปให้ได้ครับที่บังแดดมีกระจกเปิดมามีไฟเฉพาะตัวนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งหมด4บานมีกล่องใส่แว่นมีไฟตรงกลางแยกซ้ายขวาได้ทั้งหมดข้างหน้าก็จะมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูที่แถว2กันต่อเลยครับสำหรับเบาะหลังแถวที่2นะครับผมผู้ชายหุ่นหมีอัธยาศัยดีมีเวลาให้อย่างผมสูง188เฮดรูมยังเหลืออยู่เพราะว่าเพดานเนี่ยมีการคว้านขึ้นไปเพื่อเสริมเฮดรูมขึ้นมาเรกรูมยังนั่งได้สบายอยู่ครับนี่ผมปรับเบาะจากข้างหน้าผมก็นั่งสบายข้างหลังผมยังมีเรกรูมเหลืออยู่ไฟ12โวลต์อยู่ตรงนี้เป็นไฟเป็นปลั๊กไฟบ้าน220โวลต์นะครับเสียบชาร์จมือถือชาร์จแล็ปท็อปได้ซึ่งทางโตโยต้าเนี่ยเขาบอกผมมาว่าไม่ควรเสียบ
กาต้มน้ำซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครเสียบกาต้มน้ำบนรถถ้าใครเสียบสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับช่องเก็บของข้างหลังถือว่าเล็กนะฮะก็ใส่กระดาษใส่แมกกาซีนได้ปกติมีหูหิ้วไว้หิ้วถุงข้างหลังได้ตรงกลางมีที่พักแขนสามารถวางแก้วน้ำได้อีก2แก้วซ้ายขวาประตูซ้ายขวานะครับมีที่วางขวดลิตรได้เบาะปรับเอนได้สบายๆครับผมมีแอร์แยกจากข้างหน้ามาปรับได้อิสระไม่ต้องรอให้คนข้างหน้าปรับให้มีไฟนะครับ2ข้างมีหูจับและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเขาควรจะมีที่จับตรงนี้ซึ่งบางรุ่นเนี่ยมีแล้วสำหรับคนตัวเล็กมันขึ้นลงสะดวกมากครับผมสำหรับที่นั่งแถว2นะครับอย่างที่เห็นครับผมน้องด้านขวาสุดสูง170ไซส์ M ครับเพื่อนผมคนนี้สูง178ไซส์ L ผมสูง188ไซส์ XXL นั่งได้ไม่อึดอัดมากกำลังสบายๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่หน่อยเนี่ยก็คงจะได้แค่2คนซึ่งการขึ้นเบาะหลังแถว3เนี่ยต้องพับเบาะก่อนแต่ว่าง่ายดายมากครับเพียงแค่ดึงสลักตรงนี้แล้วดันขึ้นไปเท่านี้ก็จะขึ้นอย่างง่ายดายซึ่งบางแบรนด์เนี่ยไม่สามารถพับเบาะขึ้นมาได้การขึ้นก็จะลำบากขึ้นแต่พอถึงเรื่องพื้นที่เบาะ3เนี่ยแม้ว่าทาง Toyota จะเคลมว่าเบาะเขาดีไซน์มาเป็น theoretical seating แต่ผมก็ยังคิดว่าเบาะ3เนี่ยไม่เหมาะกับการนั่งอยู่ดีซึ่งจะเห็นได้เลยว่าขนาดนี้ผมยังไม่พับเบาะกลับมานะเข่าผมมีปัญหาละผมพับเบาะกลับมาไม่ได้แน่นอนไม่นับรวมเรื่องหัวอีกไม่นับรวมที่แอร์ส่องหน้าเข้าตาแสบตาครับผมซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เป็นน้องๆหนูๆหรือว่าเป็นคุณผู้หญิงที่เป็นไซส์มินิก็นั่งลำบากพอสมควรเลยครับผมคิดว่าเก็บเบาะหลังไว้เก็บของดีกว่าครับผมเรามาดูกันที่ด้านท้ายต่อนะครับเริ่มกันที่ไฟท้ายลากยาวจากตัวรถเป็น LED พร้อมไฟเบรกดวงที่3ข้างบนข้างล่างสัญลักษณ์แน่นอนครับ Fortuner รู้แน่นอนครับไปไหนทุกคนรู้ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่มี Hand Free Access หรือที่เราเรียกว่าเตะเปิดจะเป็นระบบออโต้แทนกดปุ่มนี้ฝาจะดีดขึ้นมาอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยเบาะหลังแถว3ปรับเอนได้พนักพิงศีรษะปรับสูงต่ำได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารแถว3สัมภาระกว้างขวางสามารถปรับเพิ่มได้โดยการดึงเบาะขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกครับผม2ข้างครับผมล็อกก็จะได้พื้นที่สัมภาระเพิ่มซึ่งการพับเบาะอย่างนี้โตโยต้าเขาเคลมว่าเป็นการยืดอายุการใช้งานในกรณีที่บางครั้งถ้าคุณพับเบาะเป็นแนวราบเหมือนแบรนด์อื่นๆทั่วไปคุณวางของหนักบนเบาะมันจะทำให้เบาะเสียหายได้เป็นการยืดอายุการใช้งานภายในซึ่งผมมองว่าก็ดีครับตัวขาสามารถพับเก็บได้จะได้ไม่ต้องกระแทกกับสัมภาระอะไรมากมายนะครับถ้าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่พอคุณสามารถพับเบาะแถว2เพิ่มได้แค่นี้คุณก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพิ่มได้อีกเยอะเลยครับซึ่งภายในหลักๆแล้วก็จะมีเท่านี้เดี๋ยวเราจะออกไปทดลองขับกันดีกว่าครับผมด้านฟีลการขับขี่นะครับถ้าจะให้เห็นภาพเนี่ยนึกถึงว่าเราขับรถกระบะที่หนักขึ้นและเซ็ตช่วงล่างมาแน่นขึ้นมันมีความแข็งมันมีความกระด้างแต่ว่ามันไม่เหวี่ยงครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของรถ PPV และผมเชื่อว่า Toyota เนี่ยเขาทำมาได้ดีในจุดหนึ่งอัตราการเร่งดีเหยียบเป็นมาไม่หงุดหงิดตอนปลายอาจจะแผ่วนิดนึงแต่ตอนต้นนี่อัตราเร่งดีแน่นอนตามความเห็นผมนะตัว 2.4 กับ 2.8 จะไม่ต่างกันมากจะไปเห็นก็คือตอนปลายไปแล้วซึ่งผมไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสใช้อะไรมากขนาดนั้นอัตราการสิ้นเปลืองผมเนี่ยวิ่งได้ในเมืองได้อยู่ที่9 โลลิตรแบบรถติดๆเลยนะครับถ้าออกนอกเมืองเนี่ยวิ่งไกลๆขับยาวๆเนี่ยผมจะได้อยู่ที่10ต้นๆประมาณ12-13ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องเบรกฟิลเบรกเนี่ยผมชอบมากเลยที่ Toyota เขาให้มาเป็นดิสเบรกครบทั้ง4ล้อทุกรุ่นเป็นมาตรฐานแล้วซึ่ง
มันดีกว่าดัมเบรกยังไงดัมเบรกเนี่ยจะเป็นการกางเพื่อไปชะลอตัวเบรกแต่ว่าดิสเบรกเนี่ยจะเป็นการกำเข้าหากันซึ่งประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยมันจะดีกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ยกความดีความชอบให้กับ Toyota เข้าไปส่วนเรื่อง visibility ทัศนวิสัยด้วยความเป็นรถ PPV มันสูงมันเห็นได้กว้างขวางกระจกรอบด้านเราเห็นได้ดีข้างหลังเห็นชัดเจนนะครับผมแต่ก็จะมีบางออปชันเล็กๆเนี่ยที่บางแบรนด์เขาให้มาอย่างเช่นBlind Spot Assist เนี่ยแบบที่จะเป็นเซ็นเซอร์ซ้ายขวาเนี่ย Toyota จะไม่มีซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่แบบควรจะมีนะครับในท้ายที่สุดผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไม Toyota Fortuner ถึงเป็นรถ PPV ที่มียอดขายอันดับหนึ่งมาได้อย่างยาวนานเพราะรถมันตอบโจทย์ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมานำเสนออย่างตลอด Pajero Sport มี Adaptive Cruise Control Nissan Terra สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาเกี่ยวกับทัศนวิสัยที่เจอมาได้อย่างยาวนานสำหรับรถ PPV ซึ่งในตรงนี้ผมคิดว่าถ้า Toyota ยังไม่ทำอะไรสักอย่างในอนาคต Toyota จะเจอปัญหาอย่างแน่นอนครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักจาก Toyota นนท์สำหรับดีล Toyota ดีๆสามารถติดต่อโดยตรงที่ศูนย์ Toyota นนท์หรือโทร 1114 ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าสนใจรีวิวอื่นๆสามารถเลือกชมได้ที่ด้านขวาเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ